สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำว่า even though although แล้วก็ even if ในภาษาอังกฤษด้วยกันในภาษาไทยสิคำว่า even though แล้วก็ although ในภาษาไทยมีหลายคำนะคะที่สามารถใช้ได้แม้ว่าแม้แต่ว่าแม้ถึงแม้ว่าถึงแล้วก็ต่อให้ทั้งที่เราจะมาดูนะคะว่าเราจะใช้ยังไงในประโยคเกรซจะบอกให้ว่าคำที่เกรซใช้บ่อยที่สุดคือคำว่าถึงมันเป็นคำที่เกรซใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันโอเคค่ะอีกนิดนึงก่อนมาดูตัวอย่างกันเกรซอยากอธิบายว่าคำทั้งหมดที่เกรซจะพูดถึงเนี่ยใช้แทนกันได้ใช้สลับกันได้ยกเว้นคำว่าทั้งที่โอเคค่ะเรามาดูตัวอย่างกันถึงแม้ว่าเธอจะไม่รักฉันก็ยังรักเธอ Even though you don't love me I still love you แม้ว่าจะไม่ตั้งใจเรียนแต่ก็สอบผ่าน Even though I didn't study hard I still pass the test แม้เธอจะไม่พูดฉันก็เข้าใจ Even though you don't say it I still understand ถึงจะอยากฉันก็ไม่ให้ Even though you want it I still won't give you แม้แต่ว่าจะหิวแต่ก็ไม่กิน Even though I'm hungry I still won't eat ต่อให้อยากไปแต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน Even though I really want to go but I can't go because I don't have money เห็นไหมคะว่าแพทเทิร์นนี้คือ even though จะก็คำว่าจะนี้เลือกได้นะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็เหมือนกันความหมายไม่เปลี่ยนแต่คำว่าก็นี้สำคัญมากถ้าไม่ใช้คำว่าก็จะฟังดูไม่เหมือนคนไทยคำสุดท้ายคือคำว่าทั้งที่ซึ่งแตกต่างจากคำอื่นนิดหน่อยเพราะว่าความหมายเหมือนกับ although but still ทั้งที่รู้แต่ก็ทำผิดอีก although you know it but you still do it incorrectly again do wrong again ทั้งที่ฝึกมากกว่าคนอื่นแต่ก็ยังแพ้ even though I practice more than other people but I still lose อย่าลืมนะคะว่าถ้ามีใครอยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะมาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าอยากจะ support Grace เข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะวางลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนี้ลองเข้ามาดูนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ